mai bởi vì cô quan trọng là để cần phải có in đủ Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana wal muslimina bi'ulumihi fid dharain amin. Natihokna Bahyatul Muqtadin natihok pantat tipet napjakanglah. Natihok pantat tipet napjakanglah. Tongan makin. Tongan anak. Maka sifat yang pertama daripadanya dinamakan sifat nafsiyah. Ke เรากำลังพูดคุยเรียนรู้กันนะครับในเรื่องของหลักการศรัทธาผ่านการรู้จักกับอัลลอฮฺ Subhanahu wa Ta'ala เกี่ยวกับการรู้จักสิฟัตของพระองค์เมื่อที่บอกกับพี่น้องตลอดการที่เราจะรู้จักกับอัลลอฮ์นั่นก็คือเรารู้จักโดยการรู้จักกันสิฟัตของอัลลอฮ์ไม่ใช่ให้เราไปรู้จักกันสัตว์ของอัลลอฮ์ฉะนั้นเรื่องราวที่ผ่านมานี้นะเราได้พูดถึงไปทั้งหมด13สิฟัต13สิฟัตแล้วซึ่งก็เรียกว่าเป็นแนวทางนะ13สิฟัตนั้นที่แบ่งแยกสิฟัตของอัลลอฮฺ Subhanahu wa Ta'ala ที่สิฟัตวาญิบที่เราต้องรู้นะนั่นก็เรียกว่าแนวทางของอิหม่ามอัชอารีซึ่งได้แบ่งออกไปเป็น13สิฟัตวาญิบสำหรับอัลลอฮฺที่เราวาญิบจะต้องรู้นี่นะตามแนวทางของท่านอิหม่ามอัชอารีฉะนั้นก็บอกว่าmaka sifat yang pertama daripada 13 sifat dan sifat iniจาก13sifatนั้นdinamakan sifat nafsiyah ก็ชื่อว่า sifat nafsiyah sifat iniจาก13 sifat นั่นคืออะไรล่ะ sifat wujud ก็เรียกว่า sifat nafsi อะไร sifat nafsi ล่ะที่ก็เรียกว่า sifat nafsi sifat nafsiyah niก็คือ sifatที่มันซาบิตแปลว่ามีอยู่ในสัตว์ของอัลลอฮฺ Subhanahu wa Ta'ala ตราบใดที่อัลลอฮฺ Ta'ala นั้นวujud และก็ไม่ใช่ว่าเพื่อสาเหตุนั้นเพื่อสาเหตุนี้ไม่ใช่ว่าจะต้องมีเงินเคยว่าจะต้องมีสิ่งนั้นจะต้องมีสิ่งนี้คือไม่ได้ผูกพันกับสิ่งไหน sifat nafsiyah sifat wujud ni sifat ini di Allah Subhanahu wa Ta'ala sifatนี้คือ sifat การมีของอัลลอฮ์นั้นมันคือมันไม่ได้เนื่องจากว่าต้องมี sifat นั้นต้องมี sifat นี้มาคือมันไม่ลาซิมกันกับ sifat อื่นๆว่าไม่ว่า tidak melazim iyo dengan satu sifat yang lain sifat nafsiyah sifat wujud การมีของอัลลอฮฺ Subhanahu wa Ta'ala มันไม่ได้เกี่ยวพันว่าจะต้องเป็นสาเหตุนั้นต้องเป็นสาเหตุนี้ถึงจะมีวujudถึงจะมีการมีของอัลลอฮฺ Subhanahu wa Ta'ala มาอันนี้ก็เรียก sifat nafsiyah
แต่สิฟัตนี้นี่ก็เรียกว่ามันมีด้วยสัตว์ของอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى นะไม่ได้พูดไม่ใช่จะต้องใช้นั้นจะต้องใช้นี่ในการที่จะมีสิฟัตวูจุดนั่นความหมายว่านับซียะสิฟัตที่ยืนยัดอยู่ด้วยสัตว์ของอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ด้วยไม่ได้เกี่ยวเนื่องไม่ได้เกี่ยวกับสาเหตุอันใดไม่ได้เกี่ยวกันไม่ลาซิมกับสิฟัตอื่นๆนะไม่ใช่จำเป็นจะต้องมีสิฟัตอื่นๆถึงจะมีสิฟัตวูจุดมานะอันนี้เราเข้าใจไปแสดงว่าสิฟัตนัฟซียะห์สิฟัตวูจุดของอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى มันยืนยงมันอยู่นะดังนั้นยืนอยู่กับzatของอัลลอฮฺ Subhanahu wa taala นั่นก็เรียก sifat nafsiyah dan lima kemudian daripada sifat yang pertama sifat sanbiyahและsifat หลังจากนั้นนั่นก็เรียกว่า sifat sanbiyah ก็เรียกว่า sifat sanbiyah อะไรsifat จากนั้นนะidan baqa mukhalafatuhu lil hawadis qiyamuhu bi nafsih wahdaniyat sifat หลังจากนั้นก็เรียกว่า sifat sanbiyah ก็เรียก sifat sanbiyah ไอ้ sifat sanbiyah ไอ้เรารู้จัก sifat sanbiyah ตั้งแต่idan baqa mukhalafatuhu lil hawadis qiyamuhu bi nafsih wahdaniyat sifat หลังจากวูจุดก็เรียกว่า sifat sanbiyah ความหมายว่า sifat sanbiyah นี่คือ sifat ที่มันมานาฟีกันสิ่งที่ไม่ปรากฏสิ่งที่ไม่เหมาะสมกับzatของอัลลอฮฺ Subhanahu wa taala ก็เรียกว่า sifat นี้นี่คือมันนาฟีปฏิเสธกันสิฟัตต่างๆที่ว่าไม่เหมาะสมกับzatของอัลลอฮ์ไม่เหมาะสมไม่สมควรไม่คู่ควรกับzatของอัลลอฮ์ไม่คู่ควรกับสิฟัตของอัลลอฮ์ Subhanahu wa taala เช่นกิดามเช่นสิฟัตกิดามเนี่ยกิดามนี่แปลว่าอะไรแปลว่าเดิมอัลลอฮ์ตะอาลานี่ทรงเดิมฉะนั้นความหมายว่าอัลลอฮฺตะอาลาทรงเดิมนี่คือมันนาฟีกันอาวานนาฟีกันจุดเริ่มต้นแห่งการมีของอัลลอฮ์แล้วก็มันนาฟีปฏิเสธกันจุดอะไรอาคิดจุดสุดท้ายมันปฏิเสธก็เรียกว่าในการเริ่มต้นมีของอัลลอฮ์ตรงนั้นไม่มีในการเริ่มต้นมีอัลลอฮ์ก็เรียกว่าจุดเริ่มต้นแห่งการมีzat อัลลอฮฺ Subhanahu wa taala จุดเริ่มต้นแห่งการมีสิฟัตของอัลลอฮฺ Subhanahu wa taala เราปฏิเสธสิฟัตนี้สิฟัตกิดามอันนี้ก็เรียกสิฟัตสันดีปฏิเสธกิดามบาโกก็เป็นสิฟัตสันดีบาโกนี่แปลว่าอัลลอฮฺตะอาลานี่ถาวรฉะนั้นความหมายว่าถาวรของอัลลอฮ์เนี่ยหมายถึงว่ามันปฏิเสธกันอาคิดจุดจบหรือว่าจุดสิ้นสุดแห่งการมีของอัลลอฮ์ Subhanahu wa taala ปฏิเสธอันนี้ก็เรียกสิฟัตสันบีมันอัลลอฮ์ Subhanahu wa taala นี่บาโกก็คือทรงถาวรถาวรตรงนี้ก็คือไม่มีวันจบสิ้นไม่มีจุดสุดท้ายวันสุดท้ายแห่งการมีของอัลลอฮฺ Subhanahu wa taala ผิดกับสิ่งอื่นๆทั้งหมดสิ่งอื่นๆเนี่ยที่เขาบอกว่ามันถาวรมันมีวันจบสิ้นทั้งหมดมีวันสิ้นสุดทั้งหมดทุกอย่างไม่ว่าสิ่งไหนก็ตามที่จะแข็งแรงที่จะคงทนที่จะสักเท่าใดก็ตามแต่มีวันที่จะสลายมีวันที่จะจบสิ้นแต่zatของอัลลอฮ์ล่ะบาโกถาวร
sifatของอัลเลาะห์ตะอาลาlah baqo tawa ฉะนั้นเราพูดไปจากปัญญาตั้งมัดในสิฟัตซันบียิดาบางตัวมุคอลาฟาตูลิฮาวาดิสเหมือนกันนั่นก็เรียกมันปฏิเสธเป็นสิฟัตที่มาปฏิเสธในสิ่งที่ตรงกันข้ามsifat nanti dan 7 kemudian daripada 5 sifat ma'ani และ 7 sifat หลังจากนั้นก็เรียกว่า sifat ma'ani หลังจากวะฮ์ดานียะห์กุดเราะห์อิรอดะห์อิลมุฮายาตุนซัมอุนบัศรุนกะลามุน7 sifat 7 sifat หลังจากนั้นก็เรียกว่า sifat ma'ani ก็เรียก sifat ma'ani sifatตั้งแต่นั้นก็เรียก sifat ma'ani อะไรmakna sifat ma'ani เนี่ยอะไรความหมายของ sifat ma'ani ของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะ sifat ตั้งแต่ไหนล่ะกุดเราะห์อิรอดะห์อิลมุฮายาตุนซัมอุนบัศรุนแล้วก็กะลามุนความหมายว่า sifat ma'ani คือ sifat ที่ว่ามันมี sifat ที่mawjud sifat ที่มีคือ sifat เหล่านี้นี่ก็เรียกว่าซอฟในการที่เราจะมองเห็นได้หากว่าอัลเลาะห์ตะอาลานี่บุกกันฮิญาบหากว่าอัลเลาะห์ตะอาลาเปิดฮิญาบกล้องที่บังกันเนี่ย sifat ma'ani ตั้ง7 sifat นี่นะฉะนั้นเนี่ยในบรรดาสิฟัตมาอานีทั้งหมดเนี่ยตั้ง7 สิฟัตเนี่ยก็เรียกเป็นสิฟัตที่มีที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและก็ซอเราสามารถที่จะมองเห็นได้หากอัลลอฮฺตะอาลาเปิดฮิญาบนี่คือกล้องบังกันกล้องบังกันที่มันมีอยู่ที่สิฟัตมาอานีเนี่ยและก็สิฟัตมาอานีของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่คือsifatที่อยู่กับzatของอัลเลาะห์ตะอาลาเนี่ยเป็นsifatที่อยู่กับ zat ของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาsifatที่จะไม่จากออกจาก zat ของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยsifat ทั้ง7 sifat นั่นน่ะกุดเราะห์อิรอดะห์อิลมุฮายาซัมอุนบัศรุนกะลามุนทั้งหมดการมีความสามารถของอัลลอฮฺ Subhanahu wa Ta'ala กุดเราะห์ฉะนั้นกุดเราะห์นี่ก็เรียกเป็นสิฟัตที่มีอยู่ในzatของอัลลอฮฺ Subhanahu wa Ta'ala จะไม่จากออกจาก zat ของอัลลอฮฺ Subhanahu wa Ta'ala สิฟัตแห่งความสามารถของอัลลอฮฺและเมื่อใดก็ตามที่ zat นั้นมีสิฟัตกุดเราะห์มันจะวาญิบไอ้ซัตนั้นก็เรียกว่ามีสิฟัตโดยสิฟัตมะนาวiyahต่อไปนี่คือไปตามแนวทางของอะไรล่ะเชคซานูซีที่แบ่งออกเป็น20 sifat wajib สำหรับอัลเลาะห์แต่ถ้าตามแนวทางของอิหม่ามอัชอารีแบ่งออกเป็น13 sifatนี้แหละฉะนั้นกุดเราะห์เนี่ยสมมุติกุดเราะห์นี่ก็เรียกเป็นสิฟัตมาอานีสิฟัตมาอานีก็คือสิฟัตที่มีซอฟเราสามารถที่จะมองเห็นได้สิฟัตนี้หากว่าอัลเลาะห์ตะอาลาบุกกันฮิญาบหากว่าอัลเลาะห์ตะอาลาเปิดสิ่งที่บังกันเนี่ยสิ่งที่บังกันอยู่ที่สิฟัตมาอานีและเป็นสิฟัตที่อยู่ก็เรียกว่าไม่จากออกจาก zat ของอัลลอฮฺ Subhanahu wa Ta'ala อยู่กับ zat ของอัลลอฮฺ Subhanahu wa Ta'ala ตลอดบรรดาสิฟัตเหล่านี้ไม่ว่ากุดเราะห์อิรอดะห์อิลมุของเราล่ะสมมุติอิลมุนี่เป็นสิฟัตมาอานีที่อยู่กับ zat ของอัลลอฮฺ Subhanahu wa Ta'ala ตลอด
ไม่จากออกจากสัตว์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอิลมูซึ่งผิดกับอิลมูที่มีที่เรานะวิชาความรู้ที่มีที่เรานี่นะเราบอกว่าเรารู้นั้นเรารู้นู้นเรารู้นี้เนี่ยแป๊บเดียวบางทีนะวัดตัวอันนี้ทุกวันบางทีก้าวในสมัยยังเนี่ยไปไม่ตุกสุราวัดตัวไปไม่ตุกไม่รู้อะไรกินก่อนอะไรเลยความรู้ของเราใช่ละเพราะมันไม่คงอยู่ไม่คงยืนอยู่กับเราตลอดเวลาความรู้นะบางทีลืมรู้แล้วกลายเป็นไม่รู้รู้แล้วกลายเป็นไม่รู้และไม่รู้มาก่อนที่จะรู้นั่นวิชาความรู้ที่มีที่เราไม่รู้มาก่อนที่จะรู้والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا แล้วท่านให้ออกมาจากท้องแม่เนี่ยในสภาพที่ไม่รู้อะไรเลยแต่ความรู้มันเพิ่งมีทีหลังเลยก็มีวันที่จะหายไปอันความรู้ของเราเห็นมุกการได้ยินของอัลลอฮ์การได้ยินของอัลลอฮ์นี่มันอยู่ที่สัตว์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่ตลอดเวลาไม่มีวันที่จะจากออกจากสัตว์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ใช่ว่าได้ยินมั่งไม่ได้ยินมั่งของเรานี่มีเหมือนกันได้ยินมั่งไม่ได้ยินมั่งวันไหนเดี๋ยวว่ามันไม่เสียงมันไม่เตือนแรงเนี่ยอาจจะได้ยินโดยสภาพปกติในหูดีๆแต่หูดีก็ตามถ้ามีเสียงเตือนมานี่ควรได้ไหมเราก็ไม่ได้ยินแล้วการได้ยินของเราแต่ถ้าหูนวกเราก่อนเลยเราได้ยินโดยหูแต่การได้ยินของอัลลอฮ์นี่คืออยู่กับสัตว์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่ตลอดเวลาและก็ไม่เกี่ยวว่าจะต้องมีเป็นเสียงไม่เกี่ยวว่าต้องได้ยินโดยหูเรานี่นึงมันมีหูสองมันหูนั้นต้องไม่นุ่มหูไม่นุ่มแล้วเนี่ยสภาพต้องปกติไม่มีเสียงตุกตึกและก็เสียงที่มาเนี่ยมันต้องเป็นเสียงมาโอ้เดชจะเราได้ยินด้วยเสียงต้องดังโป้ถ้าเพื่อนด่าแม่แล้วไม่มีเสียงเราก็ไม่ได้ยินแล้วเพื่อนด่าแม่มุกมิบตำปากมุกมิบเราก็ไม่ได้ยินแล้วรวมได้นะรวมไหวนะเราอาศัยตรงมีเสียงการได้ยินของเราอันนั้นก็เรียกว่าสิฟัตมานีจัดสิฟัตตามลักษณะinilah yakni 13 sifat dan 13 sifat ini inilah juga sifat yang wajib bagi Allah Ta'ala nilai ke sifat yang wajib di Allah diwajibเราจะต้องรู้ทั้ง13 sifat dan segala lawannya yang mustahil atas Allah laka benda sifatที่ตรงกันข้ามส่วนมุสตาฮินบนอัลลอฮฺตะอาลาสิฟัตที่ตรงกันข้ามกับ13สิฟัตนี้ซึ่งมุสตาฮินบนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา yang wajib diketahui kan tiap-tiap satu daripada 13 sifat ซึ่งwajib เราจะต้องรู้จาก13 sifat รวมด้วย sifat มุสตาฮิน wajib จะต้องรู้อันนี้นี่pada poin yang rajih ตามpoinที่rajihที่มีความชัดเจนที่สุดเลย yaitu poin rajihnya qaul Imam Asy'ari นั่นก็คือตามแนวทางของท่านอิหม่ามอัชอารีแนวทางนั้นที่แบ่งออกเป็น13 sifat dan segala yang mengikutkan dia kat Asy'ari และก็บรรดาผู้ที่เดินตามแนวทางของท่านอิหม่ามอัชอารี dan menjalani qadhi dan mengikut akan dia akan qadhi และก็เชคกอดีเนี่ยและก็ผู้ที่เดินตามแนวทางของเชคกอดีฮุเซนเชคซานุซีdi dalam matan Ummin Barahin atas bahwasanya yang wajib diketahui kan tam Syekh Qadhi และก็ผู้ที่เดินตามแนวทาง Syekh Qadhi และ
ท่านอิหมัมซานุซีเนี่ยในมาตัดอุมุลบารออินนี่เขาบอกว่าแต่ที่wajib diketahui atas jalan tafsir ituที่wajib เราจะต้องรู้บนหนทาง tafsir หนทางแยกๆนะ20 sifat 20 sifat ซึ่งที่เราเรียนกันมานี่เราก็เรียนกันมา20 sifat 20 sifat ส่วนใหญ่นั่นก็เรียกตามแนวทางของเช็คซานุซีเช็คQadhi dengan ditambahkan 7 sifat yang dinamakan sifat maknawiyah ซึ่งเพิ่มก็ไปอีก7 sifat ตามแนวทางของอิหม่ามอัชอารี13เพิ่มก็ไป7ตามแนวทางของเช็คซานุซีเป็น20 yang dinamakan sifat maknawiyah ถึง7 sifat ที่เพิ่มมาทีหลังนี่ก็เรียกว่า sifat maknawiyah ก็เรียก sifat maknawiyah yaitulah sifat maknawiyahnya qauluhu ta'ala qadiranนั่นก็คือหนึ่งมันกอลูฮูตะอาลากอดิรอนนี่ก็เรียกว่า sifat maknawiyahอะไรประมาณกอลูฮูตะอาลากอดิรอน artinya keadaannya Allah Ta'ala itu yang kuasa Allah Ta'ala ผู้ทรงมีความสามารถก็แปลว่า Allah Ta'ala ผู้ทรงมีความสามารถฉะนั้นเนี่ยในสิฟัตมะนาวiyahเนี่ยในสิฟัตมะนาวiyahเนี่ยคือเขาเรียกว่าzat ของ Allah Ta'ala ผู้ทรงมีสิฟัตกุดรัตzat ของ Allah Ta'ala ผู้ที่มีสิฟัตกุดรัตเดี๋ยวนี้sifat maknawiyah ni ke tuk sifat maknawiyahnya คือทุกๆ sifat ที่มีแต่สัตว์ของ Allah Subhanahu wa Ta'ala ตราบใดก็ตามแต่สัตว์ Allah Subhanahu wa Ta'ala มี sifat ma'ani ada sifat ma'ani lah sifat ma'ani กับ7 sifat นั่นแหละQudrat, iradat, ilmu, hayah, sam'un, basarun, kalamun 7 sifatนั้นก็เรียกว่า sifat ma'ani ฉะนั้น sifat maknawiyahnya คือทุกๆ sifat ที่ทราบอยู่ที่ Allah Subhanahu wa Ta'ala ทุกๆ sifat ที่มีอยู่ที่zat ของ Allah Subhanahu wa Ta'ala selamaตราบใดก็ตามแต่สัตว์ของ Allah Subhanahu wa Ta'ala มีsifat ma'ani เมื่อสัตว์ของ Allah Ta'ala มี sifat ma'ani มีกุดรัตเลย Allah Ta'ala จะมี sifat qauluhu qadiran เมื่อสัตว์ของ Allah Subhanahu wa Ta'ala มี sifat iradah เลยสัตว์ของ Allah Subhanahu wa Ta'alaก็มีsifat qauluhu muridan มันจะsabit มันจะเกี่ยวโยงมันจะเกี่ยวโยงระหว่าง sifat นี้ระหว่าง sifat ma'ani กับ sifat ma'nawiyah 1 qauluhu qadiran dan qauluhu muridan 2 sifatที่2ของ sifat ma'nawiyah artinya keadaan Allah Ta'ala itu yang berkahano Allah Ta'ala ผู้ทรงberkahano นี่ก็เรียกประสงค์ทรงประสงค์มีความประสงค์มีความเจตนาในการทำสิ่งใดก็ตามไม่ใช่ถูกบังคับนี่ก็เรียกว่าเป็นสิฟัตที่ว่ามันลาซิมกันกับสิฟัตอะไรล่ะอิรอดะเมื่อสัตว์ของ Allah Subhanahu wa Ta'ala นั้นมีสิฟัตอิรอดะเมื่อสัตว์ของ Allah Subhanahu wa Ta'ala นั้นมีสิฟัตอิรอดะเลยลาซิมก็เรียกว่าสิฟัตมันซาบิตที่สัตว์ของ Allah Ta'ala นั้นมี sifat qauluhu muridan
คือให้เราเข้าใจว่าสิฟัตมะนาวiyah ตั้ง7สิฟัตนี้เนี่ยมันจะซาบิตมันจะลาซิมกันกับสิฟัตมาอานีจะลาซิมกันตลอดมันจะลาซิมกันตลอดแต่สิฟัตมะนาวiyah เนี่ยมันนอกเนื่องจากสิฟัตมาอานีอันตามแนวทางของแจ็คสันยูซีนะสิฟัตมะนาวiyah เนี่ยคือก็เรียกว่ามันนอกเนื่องจากสิฟัตมาอานีแต่มันลาซิมสิฟัตมะนาวiyah จะลาซิมจะอยู่ประจำจะเกี่ยวข้องกันนะจะซาบิตกันกับซัตของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่มีสิฟัตมานีมันเกี่ยวข้องกันตลอดเดี๋ยวตามเนี่ยตามของท่านอิหม่ามซานูซีนี่ก็แยกออกมามันคนละสิฟัตแต่ว่ามันลาซิมกันก็เรียกมันจะต้องอยู่ประจำกันก็ไม่ว่าลาซิมdan kaunuhu aliman artinya keadaan Allah tu yang mengetahui Allah Ta'ala ku sungguh dan kaunuhu hayyan artinya keadaannya yang hidup Allah Ta'ala ku sungเป็นอันนี้ก็ได้อธิบายกับพี่น้องไปเลยและก่อนหน้านี้นั่นน่ะอายาตุลฮายะเนี่ยสิฟัตฮายะเมื่อเรานึกถึงสิฟัตฮายะสิฟัตเป็นเมื่อเราถึงแรงถึงสิฟัตเป็นสิ่งที่เป็นนั้นพอเรานึกถึงสิ่งที่เป็นมันจะนึกถึงการเคลื่อนไหวจริงไหมต้องเป็นมันจะนึกถึงการเคลื่อนไหวเลยสำหรับอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى สิฟัตเป็นของอัลลอฮ์เนี่ยก็เรียกว่ามันไม่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนไหวไม่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนไหวฉะนั้นเราจะไปกล่าวปันนี้ไม่ได้เราจะไปกล่าวว่าเมื่ออัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى เป็นทุกอัลลอฮฺ تعالى จะต้องมีการเคลื่อนไหวไม่ได้เพราะแต่จริงการเคลื่อนไหวนั้นมันไม่ใช่เป้าหมายแห่งการเป็นของอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى เราว่าอัลลอฮฺ تعالى นั้นไม่ได้เคลื่อนไหวไม่ได้เคลื่อนที่ไม่ได้โยกไปนั่นไม่ได้โยกไปนี่ไม่ได้มีทิศไม่มีทางไม่มีบนไม่มีหลังไม่มีซ้ายไม่มีขวาไม่มีหน้าไม่มีหลังฉะนั้นเนี่ยอัลลอฮฺ تعالى ทรงเป็นอัลลอฮฺ تعالى ทรงเป็นด้วยนั้นเป็นโดยสิฟัตฮายะห์ของอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى อันนี้ก็เรียกว่ามันจะทำให้ความคิดของเรานี่มันเลยบางทีใช่ไหมพอพูดว่ากล้องที่เป็นเนี่ยเราจะนึกไปถึงการเคลื่อนไหวนู่นเลยกล้องเป็นล่ะแต่กล้องไม่เคลื่อนไหวล่ะกล้องตายฉะนั้นเนี่ยตรงนั้นเนี่ยไม่มีที่อัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى เราไปกล่าวเช่นนั้นไม่ได้ไปนึกเช่นนั้นไม่ได้ไปกล่าวเช่นนั้นไม่ได้ต่อไปdan kaunuhu sami'an artinya keadaan Allah tu yang mendengar Allah Ta'ala kusung dayin อันนี้ก็เรียกว่าสิฟัตมะนาวiyahนี่มันจะลาซิมจะซาบิตอยู่ที่ซาตของอัลลอฮฺ Ta'ala ที่มีสิฟัตซัมอุนมันที่boleh dia dan kaunuhu basiran artinya keadaannya Allah yang melihat Allah Ta'ala kusungเห็นฉะนั้นการเห็นของอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى กอฮูบาซีรอนเนี่ยก็เรียกว่ามันเป็นสิฟัตหนึ่งซึ่งมันลาซิมอยู่กับซัตนั่นแหละซัตที่มีสิฟัตซัมอุน
zat Allah Taalaที่มีสิฟัตซัมบนที่มีสิฟัตมาอานีนะzat นั้นเลยเขาเรียกว่ามันจะมีสิฟัตกอนูฮูบาซีรอนมันจะลาซิมกันมันจะประจำกันไปเลยจะประจำกันแต่ว่าสิฟัตกอนูฮูบาซีรอนกับสิฟัตบาซอรอนเนี่ยมันคนละสิฟัตกันแต่มันลาซิมกันมันอยู่ประจำกันนั่นตามแนวทางของท่านอิหม่ามซานุซีจากการเห็นของอัลลอฮฺ Subhanahu wa Taala ผู้ทรงเห็นเนี่ยเราก็อาจจะเผลอไปก็เรียกว่ามันเลยไปความคิดว่าการเห็นนี่คือมันเห็นได้ด้วยตาแต่การเห็นนี่มันต้องเห็นได้ด้วยตาตรงนี้ที่ต้องระวังตรงนี้ที่ต้องระวังเพราะการเห็นของอัลลอฮฺ Subhanahu wa Taala นี่ไม่เกี่ยวข้องว่าจะต้องเห็นด้วยตาไม่เกี่ยวข้องด้วยตาไม่เกี่ยวข้องด้วยมืดไม่เกี่ยวข้องด้วยแจ้งไม่เกี่ยวข้องด้วยแสงสว่างมันผิดกับการเห็นของเราการเห็นของเรานี่เราต้องมีตานะมีตาแล้วตาต้องไม่บอดด้วยบางทีมีตาแล้วนี่ตาไม่บอดนี่เลยไม่เห็นต้องใช้เลยอันการเห็นของเราฉะนั้นเราอย่าเลิกความคิดไปก็ได้อย่าเลิกความคิดไว้ว่าตาเห็นนี่คือต้องเห็นโดยต้องมีตาไอ้นั่นนะมันเป็นมักโลกเป็นมักโลกไม่ใช่ที่อัลลอฮฺ Subhanahu wa Taala เนี่ยdan kaunuhu mutakalliman artinya keadaan Allah tu yang berkata-kata Allah Taala ผู้ทรงพูดเลยสิฟัตนี้ก็เรียกว่าkaunuhu mutakalliman เนี่ยมันจะลาซิมอยู่กับซัตตราบใดก็ตามที่ซัตนั้นมีสิฟัตกาลัมนั่นเราเรียนอากีดะห์นี่เราเรียนสิฟัตนี่เราไอ้พอเข้าใจเนี่ยนะไอ้พอเข้าใจไปอธิบายกับโบมีไอ้ทุกมาเรียนแล้วฉะนั้นเนี่ยเมื่อซัตนั้นอัลลอฮฺตะอาลานั้นมีสิฟัตกาลัมเลยซัตนั้นก็เรียกว่ามีสิฟัตกอนูฮูมุตะกัลลิมันมันลาซิมกันแล้วว่าสิฟัตมะนาวิยะห์เนี่ยกอนูฮูมุตะกัลลิมันเนี่ยมันจะลาซิมกันกับสิฟัตมะอานีก็คือกาลามแต่ว่าระหว่างกอนูฮูมุตะกัลลิมันกับกาลามมันคนละสิฟัตแต่มันลาซิมกันเพราะสิฟัตมะนาวิยะห์ทั้งหมดเนี่ย7สิฟัตข้างหลังเนี่ยมันจะลาซิมอยู่กับซัตตราบใดก็ตามที่ซัตนั้นมีสิฟัตมาอานีมีสิฟัตมาอานีทีนี้สิฟัตการพูดของอัลลอฮฺ Subhanahu wa Taala นี่ก็เช่นกันสิ่งที่เราเผลอความคิดไปสิ่งที่เราเผลอความคิดไปนั่นแหละเมื่อเขาบอกว่าในหลักฐานแห่งการพูดของอัลลอฮฺ Subhanahu wa Taala ที่อัลลอฮฺ Taala ส่งพูดนั้นทุกคนก็จะจำได้ทุกคนก็จะพูดเสียงเดียวกันอัลลอฮฺ Subhanahu wa Taala บอกว่าวะกัลลัมัลลอฮุมูซาตักลีมาอัลลอฮฺ Taala พูดกับนบีมูซาที่ภูเขาตุรซีนั้นฉะนั้นเนี่ยความคิดของเรามันจะเลยไปแบบไหนเลยไปว่าอัลลอฮฺ Subhanahu wa Taala เนี่ยพูดกับนบีมูซาที่ตรงนั้นเลยที่ภูเขาตุรซีนั้นพูดตอนนั้นแหละเริ่มพูดตอนนั้นเลยตอนที่พูดกับนบีมูซาเริ่มพูดตอนนั้นอันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องระวังในอากีดะห์สิ่งที่เราต้องระวังพี่น้องอธิบายเนี่ยเราต้องเข้าใจก่อนไปอธิบายกับลูกเมียกับคนอื่นว่าไม่ว่ากัลลัมัลลอฮุมูซาตักลีมาตรงนั้นอัลลอฮฺ Taala พูดกับนบีมูซาไม่ใช่อัลลอฮฺ Taala เริ่มพูดในตอนนั้นสิฟัตกาลัมของอัลลอฮฺ Subhanahu wa Taala ไม่มีจุดเริ่มต้นและก็ไม่เกี่ยวข้องกับสถานที่
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับสถานที่นบีมูซานี่เลยเกี่ยวข้องกับสถานที่นบีมูซาอยู่ที่ภูเขาตูรซีนะนบีมูซานี่เอาทีเลยเพราะนบีมูซาเนี่ยเป็นมักลุกแต่การพูดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ใช่ว่าเริ่มพูดตอนนั้นก่อนหน้านี้นี่เงียบมาก่อนหน้านี้นี่เงียบเพิ่งมาเริ่มพูดตอนนั้นเลยกับนบีมูซาผิดพลาดทันทีอากีดะห์ผิดพลาดทันทีใช่ละเพราะว่าสิฟัตของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่มีจุดเริ่มต้นซึ่งทำตัวนี้เราต้องอธิบายว่าการที่อัลลอฮฺ Subhanahu wa Ta'ala พูดกับนบีมูซาพูดมาตั้งแต่อาซานดูพูดมาตั้งแต่อาซานนี่ดูไม่ใช่พูดตอนนั้นแต่ตอนนั้นนั่นก็เรียกว่าอัลลอฮฺ Ta'ala เปิดฮิญาบฮิญาบนี่คือกล้องที่บังกันตอนนั้นอัลลอฮฺ Ta'ala เปิดฮิญาบเปิดสิ่งที่บังกันเลยนบีมูซานี่ได้ยินการพูดของอัลลอฮฺเปิดฮิญาบก็เรียกว่าฮิญาบสิ่งที่บังกันที่เรามองไม่เห็นอยู่นะไม่ใช่ว่านบีมูซาเนี่ยอัลลอฮฺตะอาลาเพิ่งมาพูดก่อนตอนหน้านี้เงียบมาก่อนหน้านี้เงียบมาเพิ่งมาพูดตอนนั้นไม่ใช่เนี่ยสิ่งที่ต้องระวังเพราะมันจะกลายเป็นอัลลอฮฺตะอาลาเนี่ยมีจุดเริ่มต้นขึ้นมาทันทีสิฟัตของอัลลอฮฺมันก็จะขาดทันทีฉะนั้นเนี่ยให้ระวังนะครับให้ระวัง ไม่ถึงว่าอัลลอฮฺตะอาลานี่พูดมาตั้งแต่เดิมแต่เพียงแต่ว่าอัลลอฮฺตะอาลานี่บุกโกกันฮิญาบก็เรียกว่าเปิดฮิญาบให้กับนบีมูซาแค่นั้นเองป้องบังกันป้องบังกันdan segala sifat yang 7 ini Leka sifat yang 7 iniคือsifat ma'nawiyahnya melazimkan sifat ma'ani yang dulu มันจะลาซิมอยู่ประจำอยู่กับซิฟัตมาอานีก่อนหน้านี้7ซิฟัตซิฟัตมาอานีนี่แหละกุดรัตอิรอดัตอิลมูฮายะซัมอุนบัสรุกาลามุนนั่นก็เรียกซิฟัตมาอานีjadi sifat ma'nawiyah 7 sifat ini kaunuhu qadiran kaunuhu muridan kaunuhu liman kaunuhu hayyan kaunuhu sami'an kaunuhu basiran kaunuhu mutakalliman อันนี้มันจะลาซิมอยู่ประจำอยู่กับซิฟัตมาอานีฉะนั้นเมื่อเป็นแบบนี้ dan atas ini lah ฉะนั้นเมื่อเราเดินตามแนวทางนี้แหละมุสตาอินปุโรสุตโลลาวันโยลาวันกอนูฮูทั้งหมดลาวันโยลาวันซิฟัตมะนาวิยะสิ่งที่ตรงกันข้ามกับซิฟัตมะนาวิยะทั้ง7นี้นี่ถือว่ามุสตาอินทั้งหมดเหมือนกันซึ่งข้อที่ตรงกันข้ามนั้นdan diketahui akan sekolah lawanหรือว่าdiketahui akan dia akan mustahil ซึ่งเราจะรู้สิ่งที่มุสตาฮิลกับอัลลอฮฺตะอาลาเนี่ย daripada lawan segala sifat ma'ani yang telah lalu เรารู้ได้จากสิฟัตมุสตาฮิลของสิฟัตมะอานีที่ก่อนหน้านี้ในสิฟัตมุสตาฮิลsifat mustahil sifat mustahil ของกุดรัตก่อนหน้านี้คืออะไรล่ะ mustahil sifat lemah sifat การอ่อนแออัลลอฮฺตะอาลามีความสามารถเมื่ออัลลอฮฺตะอาลามีความสามารถสิ่งที่ตรงกันข้ามนั่นก็คืออัลลอฮฺตะอาลาอ่อนแออัลลอฮฺตะอาลาอ่อนแอนั่นก็เรียกว่าสิฟัตที่ตรงกันข้ามสิฟัตที่ตรงกันข้ามกับสิฟัตมะนาวิยะห์สิฟัตอัลลอฮฺ Subhanahu wa Ta'ala นี่เจนอัลลอฮฺ Ta'ala นี่ฮัยยันเจนอัลลอฮฺ Ta'ala นี่ฮัยยันอัลลอฮฺ Ta'ala นี่เป็นฉะนั้นสิฟัตที่ตรงกันข้ามอะไรล่ะไม่ยิตันสิฟัตมุสตาฮิลAllah Subhanahu wa Ta'ala มีสิฟัตกอลูฮูมูรีดัน
Sifatที่ตรงกันข้ามมาได้ละกาลิฮันอัลลอฮฺตะอาลาผู้ที่ถูกบีบบังคับอัลลอฮฺตะอาลามีsifat qawluhu alimanซึ่งที่ตรงกันข้ามมาได้ละqawluhu jahilan เนี่ยเราก็เทียบกันทั้งหมดโดยยึด sifat ma'ani นี่มาเป็นหลักและก็เอามุสตาอินของ sifat ma'ani เหล่านั้นแหละมาเป็นมุสตาอินของ sifat ma'nawiyah แสดงว่า sifat mustahil ของ sifat ma'ani ทั้งหมดนะมันก็คือเป็น sifat mustahil ที่ sifat ด้วยการที่เรารู้ได้จาก sifat คือ sifat mustahil ของ sifat ma'nawiyah ตั้งเจ็ดsifat ข้างหลังเนี่ยเรารู้ได้จาก sifat mustahil ใน sifat ma'ani ตั้งเจ็ด sifat ก่อนหน้านี้รู้ได้จากนั้นนั่นแหละเช่นอัลลอฮฺ Subhanahu wa Ta'ala นี่กาวนูฮูกอดิรไอ้นั่น sifat mustahil กาวนูฮูอาจิซันsifat mustahil sifatกาวนูฮูมูริดันอัลลอฮฺ Ta'ala มี sifat กาวนูฮูมูริดัน mustahil นั่นแหละqawluhu karihan Allah Ta'alaมี sifat qawluhu aliman ada sifat mustahil qawluhu jahilan Allah Ta'alaมี sifat qawluhu hayyan ada sifat mustahil qawluhu mayyitan lebih tanpa Allah Ta'alaมี sifat qawluhu sami'an sifat mustahil adalah qawluhu asammu lewat tuli punuan Allah Ta'alaมี sifat qawluhu basirah ada sifat tunggal kamu qawluhu a'ma ni แปลว่าบอด Allah Ta'ala มี sifat qawluhu mutakalliman antara pusuh sifat mustahilก็คือ qawluhu abakam แปลว่าบ่ายบ่ายฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราว่ายิบจะต้องเรียนรู้sifat ตั้ง20 sifat เนี่ยเพื่อต้องการที่จะรู้จักกับอัลลอฮฺ Subhanahu wa Ta'ala ผ่าน sifat เหล่านี้ไม่ใจเราเรียนรู้กันเพื่อที่จะเข้าไปรู้จักกับสัตว์ของอัลลอฮฺ Subhanahu wa Ta'ala มาฉะนั้นลูกของเราภรรยาของเราหลานของเราใครก็แล้วแต่เราจะให้เขาเรียนแนวทางไหนให้เขาเรียนมาอะไรไหนให้เขาเรียนในสถาบันไหนก็แล้วแต่แล้วให้เขาเรียนวิชาไหนก็แล้วแต่แล้วแต่อย่าลืมให้เขาได้เรียนวิชาแห่งการรู้จักกับอัลลอฮฺ Subhanahu wa Ta'ala พี่น้องต้องกวดขันตรงนี้นะไม่ใช่ว่าเราไปให้ลูกเรียนสร้างมันเร็วให้ไปเรียนสถาบันมหาวิทยาลัยเร็วร้อยแล้วนะที่เรานะให้ลูกได้ทำงานมีการมีงานมีหน้ามีตาในสังคมถ้าว่าอัลลอฮฺ Ta'ala รู้จักอัลลอฮฺ Ta'ala ไม่นะ sifat wajib sifat mustahil sifat harus เข้าใจมาหลักการศรัทธาที่วาญิบเราจะต้องศรัทธาที่ถูกต้องเข้าใจมาเรามีความสุขไหมเราประทับใจเรามีความสุขแล้วหรือเห็นลูกประสบความสำเร็จในหนังเก้าอี้ในทำงานดีๆมีหน้ามีตาในสังคมในขณะเดียวกันลูกของเรานี้ไม่รู้จักกับอัลลอฮฺ Subhanahu wa Ta'ala เรามีความสุขแล้วหรือฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมลูกจะเรียนวิชาไหนก็แล้วแต่อย่าลืมให้ได้เรียนรู้วิชารู้จักกับอัลลอฮฺ Subhanahu wa Ta'ala เป็นเด็ดขาดเราก็จะได้รับความปลอดภัยในวันอาคิเราะห์นี้นะSumma qala dan bermula dalil atas yang di bagian itu wallahu a'lam bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya
المستقيم وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم افتح لنا فتوح العارفين ووسع رزقنا ونور قلوبنا واجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم يا رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى الحمد لله ไปไหนกันบ้างคุยอ่ะไปไหนกันบ้างวันนี้ เราไปกินอาหารกันก่อน ที่ไหนอ่ะ กินน้ำเดี๋ยวนี้ อ๋อเป็นต้นชาไหมอ่ะ อันนู้นจะไปบ้านนี้ไปจากที่ว่าน อ๋อพี่ปิดพี่คุยไปบ้านไหน เปลี่ยนแล้ว ต้นชามั้งชวนบ้างนะไปดูเองไปดูเองไปดูเองเลย ไป